สวัสดีค่ะพบกับช่องมาม่าตู่นะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคในการดูแลบำรุงผิวหน้าในหน้าหนาวค่ะ จะช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าค่ะ มีนมสดนะคะ มีผงโกโก้และก็มีน้ำผึ้งค่ะ เราจะใช้ผงโกโก้2ช้อนชาค่ะตามด้วยนมสดค่ะนมสด2ช้อนชาค่ะน้ำผึ้ง2ช้อนชาเช่นกันค่ะนมสดมีส่วนช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนมสดมีส่วนช่วยกระชับรูขุมขนและผิวกระจ่างใสค่ะเมื่อเราหมักพร้อมแล้วนะคะเราจะมาทาที่หน้าค่ะในผงโกโก้มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะในน้ำผึ้งก็มีสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติเช่นกันค่ะมีส่วนช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะต้องถอดแว่นตาออกแล้วในน้ำผึ้งนะคะมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นจากธรรมชาติมีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยค่ะเราจะทาทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะประมาณ 3-5 นาทีพอนะคะการมาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้งนมสดและผงโกโก้จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงเหมาะที่จะทำในหน้าหนาวได้เลยค่ะกับหน้าหนาวนะคะทำประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งพอนะคะเป็นการบำรุงผิวง่ายๆในหน้าหนาวนะคะเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะจะช่วยทำให้ผิวไม่แห้งในหน้าหนาวค่ะช่างตู่จะมีคลิปหลากหลายทั้งคลิปรีวิวจิวเวลรี่ศิลปะและรีวิวเทคนิคเล็กๆน้อยๆฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ